กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายหนุ่มวัยกลางคนชื่อว่าพิสุทธิ์อาศัยอยู่กับภรรยาชื่อวรรณีเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกส่วนเขาทำงานเป็นพานโรงอยู่ที่โรงเรียนในหมู่บ้านทั้งสองมีลูกสาว1 คนชื่อว่าแก้วตาวัย5 ขวบพิสุทธิ์ผู้เป็นพ่อรักลูกสาวเขามากในทุกเช้าก่อนออกไปทำงานเขาจะคอยช่วยวรรณีทำอาหารให้ลูกสาวทุกคืนก่อนนอนก็จะคอยเล่านิทานให้ลูกสาวฟังอยู่เสมอและมักจะหาเวลาว่างช่วงวันหยุดพาลูกสาวไปทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันกับครอบครัวพิสุทธิ์ทำหน้าที่พ่อได้อย่างดีและยังคอยดูแลวรรณีผู้เป็นภรรยาไม่เคยขาดตกบกพร่องแม้พวกเขาจะไม่ได้มีฐานะร่ำรวยแต่ด้วยความรักที่มีให้กับครอบครัวทำให้พวกเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมาอยู่มาวันหนึ่งขณะที่พิสุทธิ์ออกไปซื้อของข้างนอกส่วนวรรณีก็กำลังทำความสะอาดอยู่ที่ห้องครัวหลังบ้านและแก้วตาผู้เป็นลูกสาวก็นอนหลับอยู่ที่บนเตียงไม้ไผ่ใกล้ประตูบ้านในวันนั้นทั้งพิสุทธิ์และวรรณีต่างก็ลืมล็อกประตูรั้วแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อจู่ๆมีผู้ชายกับผู้หญิงเป็นคนแปลกหน้า2 คนเดินผ่านมาที่หน้าบ้านโดยบังเอิญ2 คนนี้เป็นโจรลักพาเด็กเขามองผ่านเข้าไปที่ประตูรั้วแล้วเห็นว่าแก้วตานั้นนอนหลับอยู่เขาแอบมองอยู่สักพักจนแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้นจึงคิดจะลักพาตัวแก้วตาออกไปเด็กผู้หญิงคนนั้นหน้าตาน่ารักดีนะฉันว่าเอาเด็กคนนี้แหละเพราะตั้งแต่เดินเข้ามาในหมู่บ้านนี้ก็ไม่เห็นมีเด็กเล็กที่ไหนเลยมีแต่เด็กโตแถมยังอยู่กับพ่อแม่มันอีกล่อมันออกมาไม่ได้เลยดูให้ดีก่อนว่ามันอยู่คนเดียวจริงๆหรือเปล่าบางทีพ่อแม่มันอาจจะอยู่ในบ้านก็ได้ดูแล้วก็ไม่เห็นมีใครเลยนะถ้าเรารีบเข้าไปอุ้มเด็กออกมาก็คงไม่มีใครทันสังเกตหรอกลองเข้าไปในบ้านดีไหมเด็กมันนอนอยู่ตรงหน้าบ้านนั่นเองทางสะดวกเลยแถมประตูรั้วบ้านก็ไม่ได้ล็อกเอางั้นก็ได้เดี๋ยวเราเข้าไปด้วยกันฉันเป็นคนไปโปะยาสลบและก็อุ้มเด็กออกมาส่วนแกก็คอยดูลาดเราดีๆถ้ามีใครเห็นเราจะซวยกันหมดโจรลักพาเด็ก2 คนนี้จึงตัดสินใจเข้าไปในบริเวณลานบ้านตรงเตียงไม้ไผ่ที่แก้วตานอนหลับอยู่โจรทั้ง2แอบย่องเข้าไปบริเวณบ้านเห็นวรรณีกำลังก้มหน้าก้มตาเช็ดพื้นห้องครัวส่วนโจรผู้ชายก็เลยรีบเดินไปโปะยาสลบแก้วตาและอุ้มเธอออกไปโดยมีโจรผู้หญิงคอยดูอยู่ตลอดเวลาทั้ง2รีบเดินออกจากบ้านหลังนั้นแล้วเดินไปขึ้นรถตู้ที่จอดอยู่ริมถนนในตอนนั้นพิสุทธิ์กำลังขับรถมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะกลับบ้านมองไปเห็นโจร2 คนนั้นกำลังอุ้มแก้วตาขึ้นรถตู้ไปพิสุทธิ์ตกใจมากตะโกนเรียกให้หยุดทันทีหยุดนะแกจะเอาลูกฉันไปไหนหยุดเดี๋ยวนี้โจร2 คนนั้นตกใจจึงรีบบอกโจรอีกคนที่เป็นคนขับรถให้รีบขับรถออกไปพิสุทธิ์เร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์ตามรถคันนั้นไปพร้อมกับร้องขอความช่วยเหลือให้คนแถวนั้นช่วยแต่สุดท้ายก็มีรถคันอื่นวิ่งตัดหน้าทำให้พิสุทธิ์ที่ขับมอเตอร์ไซค์ตกลงข้างทางตามรถตู้นั้นไปไม่ทันชาวบ้านที่บังเอิญผ่านมาแถวนั้นจึงเข้ามาช่วยเหลือซึ่งเขาก็ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่ข้างทางช่วยลูกผมด้วยลูกผมโดนโจรจับตัวขึ้นรถตู้ไปแล้วผมตามมันไปไม่ทันเองจำทะเบียนรถมันได้ไหมจะได้ไปแจ้งตำรวจแต่ก่อนอื่นต้องพาเองไปหาหมอก่อนนะเองบาดเจ็บอยู่ผมจำไม่ได้หรอกผมมัวแต่ห่วงลูกผมจะไปเอาลูกของผมกลับมาพิ
พิสุทธิ์พยายามประคองตัวเองขึ้นเพื่อที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปช่วยแก้วตาแต่ก็ฝืนร่างกายไม่ไหวล้มลงไปอีกครั้งชาวบ้านแถวนั้นจึงพาพิสุทธิ์ไปส่งโรงพยาบาลและมีเพื่อนบ้านอีกคนเอามอเตอร์ไซค์ขับไปจอดที่บ้านของเขาเมื่อขับมาถึงบ้านวันนี้ได้ยินเสียงจึงออกมาดูที่หน้าบ้านพบว่าคนที่ขับรถมานั้นเป็นเพื่อนบ้านอยู่ใกล้เคียงเกิดอะไรขึ้นจ๊ะทำไมพี่ถึงได้ขับรถผัวฉันมาแล้วเขาไปไหนเองไม่รู้เหรอว่าแก้วตาลูกของเองโดนโจรจับขึ้นรถตู้ไปเมื่อกี้ไอ้พิสุทธิ์มันขับรถไปเห็นที่หน้าหมู่บ้านพอดีจึงรีบขับรถตามไปแต่มันก็ล้มข้างทางเสียก่อนตอนนี้มันอยู่ที่โรงพยาบาลโน่นแน่อะไรนะวันนี้ตกใจรีบหันไปดูแก้วตาที่เตียงแต่ก็ไม่พบฉันไม่รู้ตัวเลยว่ามีคนเข้ามาในบ้านฉันแค่ทำความสะอาดในห้องครัวหลังบ้านแป๊บเดียวเองฉันไม่น่าปล่อยให้ลูกนอนคนเดียวเลยไม่น่าเลยวันนี้ซุดตัวลงกับพื้นร้องไห้อย่างหนักประตูรั้วหน้าบ้านเองก็ไม่ล็อกแล้วช่วงนี้ก็มีข่าวโจรลักพาเด็กเองก็ไม่น่าประมาทเลยวันนี้ฉันจะไปตามหาลูกให้เจอลูกฉันจะต้องไม่เป็นอะไรวันนี้ขาดสติจะวิ่งออกไปตามหาแก้วตาแต่เพื่อนบ้านคนนั้นก็ดึงเอาไว้เอ็งหยุดก่อนวันนี้ตั้งสติก่อนไปตามหาตอนนี้ก็ไม่ทันหรอกรถตู้มันขับไปนานแล้วก็ไม่มีใครจำทะเบียนรถได้เลยเอ็งควรรีบไปแจ้งตำรวจและไปเยี่ยมผัวเอ็งที่โรงพยาบาลก่อนเถอะเดี๋ยวฉันกับผัวฉันจะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้และจะบอกให้ชาวบ้านช่วยกันตามหาอีกแรงเผื่อมีใครเคยเห็นรถตู้คันนั้นได้จ้ะพี่ขอบคุณพี่มากเลยจ้ะฉันไม่คิดเลยว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ฉันคิดผิดเองที่ไม่ดูลูกให้ดีในวันนั้นวันนารีบไปแจ้งความที่โรงพักและไปเยี่ยมพิสุทธิ์ที่กำลังทำแผลอยู่ที่ห้องฉุกเฉินและมีชาวบ้านในหมู่บ้านช่วยกันกระจายข่าวเรื่องเด็กถูกลักพาตัวในหมู่บ้านใกล้เคียงให้ได้รู้และช่วยกันตามหาเบาะแสอีกแรงพิสุทธิ์เมื่อทำแผลเสร็จก็รีบออกตามหาแก้วตาพร้อมกับวันนีทุกคนช่วยกันตามหาทั่วทั้งอำเภอก็ยังไม่พบเบาะแสชาวบ้านจึงพาพิสุทธิ์กับวันนีไปส่งที่บ้านเพื่อพักเอาแรงไว้ตามหาต่อในวันต่อไปพิสุทธิ์เดินไปนั่งร้องไห้คนเดียวในห้องนอนของแก้วตาเขาเสียใจที่ไม่สามารถช่วยลูกได้ทันเวลาวันนีเดินเข้าไปในห้องพร้อมคุกเข่าต่อหน้าพิสุทธิ์ฉันขอโทษจ้ะพี่ฉันผิดเองที่ไม่ดูแลลูกให้ดีปกติลูกก็นอนเล่นอยู่ตรงนั้นเป็นประจำและฉันก็ทำงานบ้านเหมือนทุกวันแต่ก็ไม่คิดเลยว่าวันนี้มันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นฉันขอโทษจริงๆนะวันนี้ร้องไห้ด้วยความเสียใจไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้หรอกวันนี้พี่เองก็พลาดลืมล็อกประตูรั้วบ้านแล้วพี่ก็ไม่ได้อุ้มลูกเข้าไปนอนในบ้านดีๆใครจะไปคิดว่าเผลอแป๊บเดียวจะมีโจรมาลักพาตัวลูกไปตอนนี้โทษกันไปโทษกันมาก็ไม่มีประโยชน์หรอกพรุ่งนี้พี่จะออกตามหาลูกแต่เช้าพี่จะไม่รอฟังข่าวจากตำรวจอย่างเดียวพี่ยังมีหวังจะได้เจอลูกจะต้องไม่เป็นอะไรเราจะตามหาลูกจนเจอนะวันนี้ทั้งสองคนกอดกันร้องไห้คิดถึงและเป็นห่วงลูกแทบขาดใจในคืนนั้นแก้วตาถูกจับตัวมาไว้ที่บ้านหลังหนึ่งเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่กับเด็กคนอื่นๆนับ10 คนเป็นเด็กรุ่นเดียวกันและเด็กผู้หญิงอายุประมาณ12 ขวบสภาพของเด็กแต่ละคนมีรอยแผลจากการถูกทุบตีรูปร่างสู้ผอมผิวคล้ำแก้วตาหันไปรอบๆไม่เจอพ่อกับแม่ก็พยายามเรียกหาเด็กคนโตจึงหันมาพูดคุยกับแก้วตาที่นี่ไม่มีพ่อแม่ของน้องหรอกนะร้องเรียกไปก็ไม่มีใครได้ยินหรอกนอกจากพวกคนเลวที่อยู่ข้างนอกที่นี่ที่ไหนคะพี่ทำไมหนูถึงมาอยู่ที่นี่ได้แล้วทำไมที่นี่ถึงมีเด็กเยอะจังเขาไม่กลับบ้านไปหาพ่อแม่กันเหรอ
พวกเราทุกคนอยากกลับบ้านไปหาพ่อแม่ แต่ไปไม่ได้ พวกเราถูกจับตัวมาขังที่นี่ ถูกบังคับให้เป็นขอทาน อะไรคือขอทานเหรอคะ หนูไม่เข้าใจ น้องยังเด็กมาก คงไม่รู้เรื่องอะไรสินะ น้องชื่ออะไรเหรอ หนูชื่อแก้วตาค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่อฟ้าจ้ะ ระหว่างที่เด็กทั้งสองคุยกันอยู่ โจรคนหนึ่งก็เดินเข้ามาในห้อง เอาข้าวกล่องกับน้ำขวดมาให้พวกเด็กๆในห้องกิน เขาโยนถุงอาหารลงพื้น แล้วเด็กๆในห้องต่างก็พากันรีบหยิบข้าวมากินด้วยความหิวโหย ดูน่าเวทนายิ่งนัก กินเสร็จก็รีบนอน พรุ่งนี้จะได้ตื่นเช้าไปขอทานต่อ ถ้ามีใครคิดหนีแล้วก็โดนตัดแขนตัดขาแน่ เข้าใจไหม โจรคนนั้นพูดเสียงดังทำให้เด็กๆไม่กล้าคิดหนี ทุกคนต่างกินข้าวของใครของมัน แก้วตามองหน้าโจรคนนั้นอย่างไม่ละสายตา โจรรู้สึกไม่พอใจจึงเข้ามาใกล้ๆ เอ็งมองหน้าข้าทำไมนางเด็กใหม่ นี่คงไม่รู้สินะว่าถูกจับตัวมาเป็นขอทานน่ะ อย่าคิดหนีนะ ยังไงก็หนีไปไหนไม่ได้หรอก เอ็งจะไม่มีวันได้เจอพ่อแม่ของเอ็งอีกจำไว้ แล้วก็รีบกินซะ กินเองให้เป็น ที่นี่ไม่ใช่บ้าน ไม่มีใครมานั่งดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำให้เองหรอก พ่อกับแม่จะต้องตามหาหนูเจอแน่นอน พ่อกับแม่สัญญาว่าจะอยู่กับหนูเสมอ จะไม่ทิ้งหนู และทุกคนที่นี่จะต้องได้เจอพ่อแม่เหมือนกัน ฮ่าฮ่าฮ่านางเด็กคนนี้ ตัวแค่นี้ปากดีจังเลยนะ เอ็งถูกจับตัวมาที่นี่มาเป็นขอทานเหมือนไอ้เด็กพวกนี้ เอ็งไม่กลัวเลยเหรอ ยังคิดว่าพ่อแม่จะตามหา เอ็งเจออีกเหรอ ไม่มีวันหรอกคำสัญญาอะไรนั่น มีจริงซะที่ไหนกันเล่า แล้วลุงไม่มีพ่อแม่เหรอ พ่อแม่ไม่เคยสัญญาอะไรกับลุงเลยเหรอคะ แก้วตาถามด้วยความไร้เดียงสาคำพูดของแก้วตาทำให้โจรคนนี้รู้สึกจุกอกหวนคิดถึงอดีตในวัยเด็ก ตอนที่เขายังอยู่กับพ่อแม่ และพ่อแม่ก็เคยสัญญาว่าจะพาเขาไปเที่ยวทะเลด้วยกัน แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เมื่อวันหนึ่ง พ่อเกิดเมาเหล้าอย่างหนักและทำร้ายทุบตีแม่จนตายต่อหน้าเขา และเขาก็โดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บด้วย พ่อของเขาถูกตำรวจจับทำให้เขาต้องย้ายไปอยู่กับบ้านญาติฝั่งแม่ แต่ด้วยความที่เขาไม่ได้รับการเลี้ยงดูที่ดีนัก จึงทำให้เขาเลือกเดินทางผิดกลายเป็นโจรมาจนถึงทุกวันนี้ เอ็งหยุดพูดได้แล้ว รีบกินข้าว จะได้รีบนอน แล้วเลิกเชื่อเรื่องสัญญาหลอกได้แล้ว มันไม่มีจริง แล้วชีวิตของเอ็งตั้งแต่วันนี้ เอ็งคือขอทานเหมือนกับเด็กพวกนี้ เอ็งจะไม่มีวันได้เจอพ่อแม่อีกจำไว้ โจรคนนั้นเดินออกจากห้องด้วยความโกรธ ปิดประตูเสียงดังใส่ทำให้เด็กคนอื่นๆรู้สึกตกใจไปด้วย แก้วตาร้องไห้ออกมาเพราะรู้สึกกลัว และคิดถึงพ่อกับแม่ ฟ้าเดินเข้ามาปลอบใจเด็กหญิง ไม่เป็นไรนะแก้วตา กินข้าวกินน้ำก่อน ตอนนี้เราหนีไปไหนไม่ได้หรอก เราต้องทำตามที่คนเลวพวกนั้นสั่ง อย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับพวกมัน ไม่งั้นจะโดนทำร้ายเอานะ หนูคิดถึงพ่อกับแม่ หนูอยากกลับบ้าน หนูจะหาทางกลับบ้านให้ได้ เด็กทุกคนก็คิดแบบนี้แหละ ใครๆก็อยากกลับบ้าน แต่ก็ไม่มีใครไปไหนได้ ทำใจซะเถอะแก้วตา ถ้าโชคดีวันหนึ่งก็จะได้เจอพ่อกับแม่เองนะ แก้วตาร้องไห้กอดฟ้า ฟ้าก็ปลอบใจน้ำตาไหลออกมาเพราะความคิดถึงพ่อแม่เช่นกัน ตลอด6 เดือนที่ผ่านมา แก้วตากับเด็กคนอื่นๆถูกบังคับให้ไปขอทานตามสถานที่ต่างๆ เด็กๆใส่เสื้อผ้าขาดรุ่ยเนื้อตัวมอมแมมไม่มีรองเท้าใส่ในมือถือขันใบหนึ่งนั่งขอทานอยู่ริมถนน เด็กบางคนก็เดินขอไปตามวัดโดยมีโจรแก๊งลักพาตัวคอยแอบดูอยู่ห่างๆ
ทำให้เด็กไม่สามารถหนีหรือร้องขอความช่วยเหลือจากใครได้เลยเด็กๆทุกคนต้องทำแบบนี้ทุกวันไม่ได้หยุดพักบางคนล้มป่วยก็ต้องดูแลตัวเองให้หายดีไม่อย่างนั้นจะโดนทำร้ายร่างกายส่วนแก้วตาก็ยังคงมีความหวังว่าวันหนึ่งจะได้เจอพ่อแม่อีกครั้งแม้ว่าเวลาจะผ่านมานานแล้วเด็กคนอื่นๆก็หมดหวังที่จะได้กลับไปอยู่กับครอบครัวในขณะเดียวกันพิสุทธิ์และวันนี้ก็ยังคงพยายามตามหาแก้วตาอยู่ตลอดเวลาเขาคอยติดตามข่าวสารเกี่ยวกับแก๊งลักพาตัวเด็กและออกตามหาทุกที่ที่มีข่าวว่าเจอแก๊งลักพาตัวเด็กออกตามหาตามสถานที่ต่างๆที่มีเด็กขอทานแม้จะมีชาวบ้านคอยช่วยเหลือตามหามีตำรวจคอยทำคดีแต่ก็ไม่มีความคืบหน้าและพิสุทธิ์กับวันนี้ก็ไม่คิดที่จะรออยู่เฉยๆและไม่หวังพึ่งพาคนอื่นแต่แล้ววันหนึ่งวันนี้ก็ล้มป่วยเพราะความเครียดและตรอมใจเธอเริ่มหมดหวังที่จะได้เจอหน้าลูกพิสุทธิ์ยังคงคอยดูแลเป็นกำลังใจให้ภรรยาอยู่เสมอเมื่อพิสุทธิ์เห็นวันนี้ล้มป่วยและก็ยังไม่ดีขึ้นไม่สามารถออกไปช่วยตามหาลูกสาวได้เขาจึงได้ให้น้องสาวของวันนี้มาช่วยดูแลแทนเพื่อที่เขาจะได้ออกไปตามหาลูกสาวพิสุทธิ์ยังไม่ลดละความพยายามในการตามหาลูกแม้ต้องออกตามหาเพียงลำพังเขาก็สู้สุดใจเพื่อแก้วตาผู้เป็นดั่งดวงใจของเขาพิสุทธิ์ได้เดินทางไปยังวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดใกล้เคียงเขามีสภาพที่อ่อนล้าจากการเดินทางไกลเพื่อตามหาลูกสาวเขามาอาศัยกินข้าวในโรงทานที่วัดและเข้าไปไหว้พระในโบสถ์เพื่อขอพรให้ตามหาลูกสาวให้เจอหลังจากที่พิสุทธิ์เดินออกจากโบสถ์เพื่อที่จะออกไปตามหาแก้วตาเขาหันไปเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังนั่งขอทานอยู่ตรงหน้าประตูวัดอีกฝั่งหนึ่งเขาตัดสินใจเดินเข้าไปดูใกล้ๆแล้วรู้สึกดีใจและตกใจในคราวเดียวกันเด็กผู้หญิงเนื้อตัวมอมแมมที่นั่งขอทานอยู่ก็คือแก้วตาลูกสาวของเขาเองแก้วตาลูกพ่อพิสุทธิ์นั่งลงพูดคุยกับลูกสาวก็เงยหน้าขึ้นมองเขาดีใจจนร้องไห้ออกมาเช่นเดียวกับลูกสาวที่ดีใจจนร้องไห้ที่ได้เจอพ่ออีกครั้งพ่อจ๋าพ่อจริงๆด้วยพ่อมาช่วยหนูแล้วแก้วตาโผล่เข้ากอดพิสุทธิ์ผู้เป็นพ่อทั้งสองคนกอดกันร้องไห้ด้วยความคิดถึงไม่เป็นไรนะลูกพ่อมาช่วยแล้วพ่อมาแล้วก็จะพาลูกกลับบ้านในตอนนั้นมีโจรแก๊งลักพาตัวเด็กคนหนึ่งยืนอยู่ไม่ไกลนักเขาหันมาเจอสองพ่อลูกพอดีเขากลัวจะมีคนอื่นเห็นเหตุการณ์จึงรีบวิ่งเข้าไปขัดขวางดึงตัวแก้วตาออกจากอ้อมแขนของพิสุทธิ์เอ็งจะทำอะไรอย่ามายุ่งกับเด็กของข้าไปให้พ้นนี่มันลูกสาวของข้าเอ็งใช่ไหมที่เป็นโจรลักพาตัวเด็กของข้าจะพาลูกกลับบ้านไม่ได้นางเด็กนี่มันเป็นเด็กฉลาดและเป็นตัวทำเงินให้ข้าไม่ยอมปล่อยมันไปหรอกข้ามีปืนถ้าเองกับลูกสาวไม่อยากตายก็รีบออกไปเดี๋ยวนี้และถ้าเองตะโกนร้องให้คนแถวนี้มาช่วยข้าจะยิงลูกสาวเองเดี๋ยวนี้แหละพ่อจ๋าช่วยหนูด้วยแก้วตาร้องไห้ให้พิสุทธิ์ช่วยโจรลักพาตัวรีบเอามือปิดปากเด็กไว้เงียบเดี๋ยวนี้อยากตายหรือไงทำตัวนิ่งๆเข้าไว้เข้าใจไหมแก้วตาไม่กล้าขัดขืนพิสุทธิ์พยายามหาทางช่วยเหลือแต่โจรนั้นมีปืนอยู่ในกระเป๋าพร้อมที่จะยิงตลอดเวลาทันใดนั้นก็มีกลุ่มผู้ชาย4 คนเดินผ่านมาทางนี้พวกเขาเห็นท่าทางของพิสุทธิ์ดูร้อนใจสายตาจับจ้องไปที่เด็กขอทานที่อยู่กับผู้ชายคนนั้นแท้จริงแล้วกลุ่มผู้ชาย4 คนนี้เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบที่มาตามหาเบาะแสเรื่องยาเสพติดในหมู่บ้านในระแวกนั้นพอดีพวกเขาทั้ง4 คนจึงตัดสินใจเดินเข้าไปหาพิสุทธิ์มีอะไรหรอครับพี่ชายให้พวกผมช่วยอะไรไหมครับตำรวจคนที่1ถามพิสุทธิ์คือ
พิสุทธิ์อยากจะบอกและอยากจะขอความช่วยเหลือแต่กลัวลูกสาวได้รับอันตรายไม่มีอะไรหรอกน้องชายพอดีมีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยเขาคิดว่าเด็กคนนี้เป็นลูกสาวของเขาจริงๆแล้วเขาเป็นลูกสาวพี่แอบหนีมาเล่นสนนอกบ้านพี่ก็เลยมาตามตัวกลับบ้านโจรคนนั้นบอกกับตำรวจแก้วตาไม่อยากถูกจับตัวไปอีกเลยแกล้งทำเป็นปวดท้องแล้วล้มลงกับพื้นร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดช่วยด้วยพ่อจ๋าหนูปวดท้องเหลือเกินช่วยหนูด้วยสัญชาตญาณความเป็นพ่อที่เป็นห่วงลูกมากพิสุทธิ์รีบเข้าไปดูแก้วตาทันทีในขณะที่โจรคนนั้นรู้สึกตกใจทำอะไรไม่ถูกไม่เป็นไรนะลูกพ่อมาช่วยแล้วเดี๋ยวพ่อพาไปหาหมอพิสุทธิ์ค่อยๆอุ้มแก้วตาขึ้นมาอ้าวพี่ไหนบอกว่าเด็กคนนี้เป็นลูกสาวของพี่ไงทำไมไม่เห็นช่วยลูกล่ะทำไมถึงกลายเป็นพี่ชายคนนี้รีบเข้ามาช่วยเด็กตำรวจคนที่สองถามขึ้นช่วยด้วยครับจริงๆแล้วเด็กคนนี้เป็นลูกสาวของผมเขาถูกแก๊งลักพาเด็กจับตัวมาตั้งแต่6 เดือนก่อนผมเพิ่งมาตามตัวเจอชายคนนี้เป็นโจรครับเขามีปืนในกระเป๋าผมจะไม่ยอมให้เขาเอาลูกผมไปอีกแล้วพิสูจน์บอกกับทุกคนโจรคนนั้นรู้สึกไม่พอใจชักปืนออกมาขู่อย่าเข้ามานะเว้ยไม่งั้นพวกเองตายกันหมดแน่หาเรื่องตายแท้ๆเลยเดี๋ยวเองจะได้ตายพร้อมกันกับลูกเองแน่ๆจนทำท่าจะยิงแต่ตำรวจนอกเครื่องแบบ4 คนอาศัยจังหวะรีบเข้าไปจับกุมตัวและยึดอาวุธปืนแกถูกจับแล้วพวกเราดูออกแต่แรกแล้วว่าแกไม่ใช่พ่อเด็กนี่มันอะไรกันพวกเองเป็นใครโจรพยายามดิ้นแต่ถูกตำรวจอีกคนจับใส่กุญแจมือพวกเราเป็นตำรวจที่มาสืบคดียาเสพติดแถวนี้แต่บังเอิญมาเจอแกที่เป็นสมาชิกแก๊งลักเด็กพอดีไงล่ะคราวนี้แกไม่รอดแน่ช่วยเพื่อนๆของหนูด้วยนะคะคุณตำรวจพวกเขาถูกจับมาเป็นขอทานกันหลายคนพวกเขาร้องไห้คิดถึงพ่อแม่ทุกวันเลยหนูไม่ได้ปวดท้องเหรอลูกพิสุทธิ์ถามหนูแกล้งปวดท้องจ้ะพ่อหนูเคยดูในละครที่นางเอกแกล้งปวดท้องตอนโดนจับตัวทุกคนหัวเราะในความใส่ซื่อของแก้วตาพิสุทธิ์กอดแก้วตาด้วยความคิดถึงรู้สึกดีใจที่ได้เจอลูกอีกครั้งเขาขอบคุณตำรวจนอกเครื่องแบบทั้ง4 คนที่เข้ามาช่วยเหลือได้ทันเวลาหลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็สอบสวนโจรคนแรกที่ถูกจับตัวเขารับสารภาพและได้ซัดทอดไปถึงโจรคนอื่นๆตำรวจทำการสืบสาวราวเรื่องไปจนถึงแก๊งที่กบดานแก๊งลักพาตัวเด็กและเจอตัวเด็กทุกคนที่ถูกจับตัวโจรหลายคนถูกจับตัวไปมีเพียงบางคนที่หลบหนีไปได้แต่ตำรวจก็ติดตามจับตัวมาดำเนินคดีได้ทั้งหมดเด็กทุกคนได้กลับสู่อ้อมอกพ่อแม่ทุกคนร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจและมีความสุขที่ได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าอีกครั้งพิสุทธิ์พาแก้วตากลับมาที่บ้านแก้วตาเดินเข้าไปหาวันนีที่กำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่แม่จ๋าหนูกลับมาแล้วจ้ะแก้วตากระซิบข้างหูวันนีรู้สึกตัวค่อยๆลืมตาขึ้นหันมามองลูกสาวที่กำลังนั่งยิ้มอยู่ข้างๆแก้วตานี่ลูกจริงๆใช่ไหมแม่ไม่ได้ฝันไปใช่ไหมลูกแม่ไม่ได้ฝันจ้ะหนูกลับมาหาแม่แล้วพ่อไปช่วยหนูมาจ้ะหนูคิดถึงแม่ที่สุดเลยวันนี้และแก้วตาร้องไห้ด้วยความดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งทั้ง2 คนกอดกันแน่นพิสุทธิ์ก็เข้ามาร่วมกอด2 แม่ลูกด้วยลูกไม่ต้องกลัวแล้วนะพ่อกับแม่จะไม่ยอมให้ใครมาเอาตัวลูกไปอีกเราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะพ่อสัญญาว่าจะดูแลลูกให้ดีที่สุดเท่าที่พ่อคนนี้จะทำได้พิสุทธิ์วันนี้และก้าวตาก็ได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างมีความสุขอีกครั้งพิสุทธิ์ได้ทำตามคำสัญญาที่ได้ให้ไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าได้เจอลูกจะบวชอุทิศส่วนกุศลโดยมีวันนีแก้วตาและชาวบ้านในหมู่บ้านร่วมกันอนุโมทนาบุญกันแน่นวัดพิสุทธิ์บวชเป็นเวลา1 เดือนก็ออกมาอยู่กับครอบครัว
เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะถือศีลห้าทำบุญทำความดีและดูแลแก้วตาอย่างดีที่สุดนับแต่นั้นมาก็ไม่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับครอบครัวพิสุทธิ์อีกเลยพวกเขาดูแลกันและใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดมา